อยากจะปรับเสียงให้ดังกังวานเหมือนเสียงเอ็กโคแบบนี้กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังบ้องลังก็เลยเดี๋ยวดูแอป CapCut สามารถทำได้ง่ายมากเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้อยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการทำให้เสียงมันดูเหมือนกล้องนะครับหรือเราเรียกกันว่า Echo นั่นเองครับซึ่งวิธีการทำไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนจะไปตัดต่อเตรียมคลิปให้พร้อมเลยนะครับถ้าพร้อมก็มาลุยกันเลยครับเข้าไปที่แอป CapCut เลยครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับเลือกคลิปที่ต้องการนะครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะครับก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับก่อนจะไปทำให้มันมีเสียง Echo นะครับเราก็จะต้องแยกเสียงออกจากคลิปเสียก่อนครับวิธีการก็คือคลิกที่คลิปวิดีโอครับข้างล่างนะครับเพื่อนๆจะมีคำว่าแยกเสียงอยู่ตรงนี้นะครับกดปุ๊บเข้าไปก็จะมีแถบเสียงนะครับโดนแยกออกมาข้างล่างนะครับก่อนที่จะไปปรับเสียงนะครับมาฟังเสียงต้นฉบับกันก่อนนะครับกดเลยครับกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังบ้องลังก็เลยเดี๋ยวดูประมาณนี้เนาะจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆคลิกที่แถบเสียงเลื่อนมาหาคำว่าคัดลอกนะครับจะได้แบบนี้แล้วก็กดค้างเอาไว้ที่แถบเสียงที่เราคัดลอกมาใหม่ครับดึงลงมาข้างล่างแล้วก็ดันไปข้างหน้าสุดแบบนี้นะครับสังเกตว่าแถบเสียงจะตรงกันพอดีนะครับเอาเลื่อนมาตำแหน่งแรกสุดเลยจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆใช้2นิ้วนะครับทำการขยายนะครับขยายให้สุดเลยขยายให้ได้มากที่สุดนะครับประมาณนี้เราก็เลื่อนนะครับคลิปมายังตำแหน่ง 2f ประมาณนี้2f นะครับจากนั้นก็แตะที่แถบเสียงข้างล่างครับค้างไว้แล้วดึงมาถึงประมาณ 2f แบบนี้จากนั้นเรามาลองฟังดูครับกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังบ้องลังก็เลยเดี๋ยวดูเห็นไหมครับว่าก็จะทำให้เสียงกังวานแล้วก็เหมือนเสียง Echo มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เสียงมัน Echo มากขึ้นเราก็ขยับไปอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับก็ไปตำแหน่งแรกสุดนะครับเราก็อาจจะเอาไปถึง 4f สมมุติ 4f นะครับดึงเข้าไปปึ๊บประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังบ้องลังก็เลยเดี๋ยวดูง่ายไหมล่ะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ทำการ Export ไปใช้งานได้เลยครับสำหรับฝั่ง iOS นะครับก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้นะครับว่าที่จะให้ความละเอียดเท่าไหร่แล้วก็เฟรมเรทเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วก็กด Export ตรงนี้ออกไปได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกดเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราไปฟังผลงานของเราครับกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังบ้องลังก็เลยเดี๋ยวดูเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำให้เสียงมันก้องกังวานหรือเสียง Echo นั่นเองครับทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ